เบื่อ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 มากเบื่อโคตรสถานการณ์แบบนี้ออกไปไหนก็กลัวระแวงไปหมดเอ๊ะแล้วนี่ฉันติดหรือยังนะไม่ได้การแล้วต้องไปหาที่ฉีดวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายบ้างดีกว่าว่าแต่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีมีให้ฉีดวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันดีเลยจะได้ไปเจออาจารย์หมอนิวัฒน์ด้วยฮะอุ๊ยก็ใกล้เวลาแล้วรีบไปดีกว่ารถจะได้ไม่ติดถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะตามมาสวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์หมอดร.นิวัฒน์อยู่ไหมคะขึ้นไปชั้นบนได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะช่องใหม่พันธรักษาของเรามีข่าวดีมาบอกหากเรามียอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า 100,000 บาทกติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะอย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะเซอร์ไพรส์สวัสดีค่ะอาจารย์นิวัฒน์อ้าวนึกว่าใครคุณลิตานี่เองสวัสดีครับเป็นไงมาแถวนี้ได้เนี่ยครับอ๋อก็ช่วงนี้ขึ้นลงค่ะคุณหมอขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้จนมาถึงนี่แหละค่ะโอ้เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ สบายดีครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนาะโรคระบาดมาแล้วรอบ3เนี่ยโอ้โหอาการหนักไปทั้งประเทศเลยใช่แล้วคุณหมอเนี่ยได้ยากไหมคะกับการที่จะต้องบริหารโรงพยาบาลในช่วงวิกฤตโรคระบาดแบบนี้คะครับในช่วงโรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยมาตรวจเยอะมากเลยมาวันละเป็น100 คนที่มาขอตรวจนะครับขอตรวจเพราะว่ากังวลนะครับคือเราเข้าใจว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่มาเนี่ยตรวจแล้วก็พบกันผลบวกนะครับสัก 4-5% ก็ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับมันก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่หาที่นอนไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวใช่ไหมครับมีโรงพยาบาลสนามคนไข้รอเตียงนะครับผมว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของประเทศมันไม่ใช่เรื่องของเราหรือคุณใครอีกต่อไปแล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเข้ามาช่วยกันนะครับแล้วการที่แบบว่าผู้ป่วยเนี่ยที่เขาติดโรคระบาดการนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลกับนอนพักฟื้นที่บ้านเนี่ยแตกต่างกันไหมคะเพราะว่าเห็นตามข่าวสมัยนี้นะคะพอผู้ป่วยไม่ได้ที่พักในโรงพยาบาลก็จะมีกระแสต่อต้านว่าโรงพยาบาลไม่รับอะไรต่อขึ้นมามากมายไปหมดอย่างนี้มีผลไหมคะคุณหมอคือเราพยายามนะครับในส่วนของคนไข้ที่มาหรือผู้ป่วยที่มาเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะดูหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงกลุ่มที่มีอาการเนี่ยเราต้องรีบหาที่ให้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยโรงพยาบาลก็มีการปรับพื้นที่ในส่วนของ ICU นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยพื้นที่วอร์ดหรือว่าอาคารผู้ป่วยในเนี่ยเต็มแล้วสำหรับผู้ป่วยนะครับแต่พอมีผู้ป่วยที่มีอาการมากมันต้องการ ICU เพิ่มเราก็ต้องมีการปรับกั้นพื้นที่ ICU เพื่อให้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคระบาดส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ป่วย ICU ปกติส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้ปนเปื้อนกันนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องทำทุกอย่างบริหารพื้นที่รีซอสทุกอย่างที่เรามีนะครับอุปกรณ์ก็มีการหยิบยืมมาจากโรงพยาบาลในเครือข่ายนะครับก็เอามาเพื่อที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการของผู้ป่วยว่าอยู่ในระดับความเสี่ยงเท่าไหร่ใช่ไหมคะใช่ครับเพราะว่าเราคิดว่าสุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเนี่ยก็สามารถที่จะคงไม่ต้องอยู่บ้านนะครับในที่สุดผมว่ารัฐก็คงจะต้องประกาศมาเร็วๆนี้จริงๆอยู่บ้านก็แอบอุ่นใจมากกว่าแต่อยู่โรงพยาบาลอาจจะเห็นพยาบาลสวยๆครับเพียงแต่ว่าเขาแค่กังวลว่าอยู่บ้านแล้วกลัวไปเพ่นพ่านกลัวว่าไม่มีวินัยพอที่จะอันนี้ก็อยู่ที่วินัยส่วนบุคคลครับคือถ้าเรามีวินัยกันพอเนี่ยก็คงไม่ต้องกังวลนะครับเพราะการอยู่บ้านจริงๆก็ปลอดภัยที่สุดแหละถ้าอยู่คนเดียวนะครับมันก็จะปลอดภัยเข้าใจเลยค่ะลิตาเข้าใจเลยว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะทั้งบุคลากรแล้วก็ทั้งตัวคุณหมอทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์เนี่ยต้องทำงานกันอย่างยากลำบากแล้วในฐานะที่คุณหมอเนี่ยเป็นถึงอาจารย์ผู้อำนวยการเนาะโรงพยาบาลสมิติเวชเลยก็ได้มีการแบบว่าเพิ่มเติมนโยบายที่จะทำให้บุคลากรเนี่ยมีแรงที่จะขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจให้ทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันดำเนินต่อไปในพื้นฐานของอาชีพ
พยาบาลหมอหรือบุคลากรไหมคะแล้ววันนี้นะครับสิ่งหนึ่งก็คือการสื่อสารเราเริ่มด้วยการสื่อสารที่เราจะต้องสื่อสารบอกให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณหมอของเรานะครับแรกๆก็มีนะครับคุณหมอที่อยู่ทำงานเอกชนก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ไม่เหมือนคุณหมอที่ทำงานภาครัฐเราก็ต้องสื่อสารคุณหมอเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเอกชนไม่ใช่เรื่องของใครเป็นเรื่องที่เราในฐานะเราเป็นวิชาชีพแพทย์เราเกิดมาเป็นแพทย์เกิดมาเป็นพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือเดือดร้อนมาทำไมเราถึงจะไม่ช่วยเราจะปฏิเสธเขาเหรอเพราะฉะนั้นในขณะที่โรงพยาบาลรัฐทั้งหมดก็เต็มทุกที่ก็เต็มแล้วเรายังจะเลือกที่จะปฏิเสธเพราะว่าเรากลัวโรคระบาดเรากลัวที่จะมาติดเรามันใช่ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องพูดให้เขาเกิดแรงบันดาลใจนะครับนอกเหนือจากนั้นเองสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นก็คือการจัดสภาวะแวดล้อมที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะคนไข้เองก็ตามกลัวถูกไหมครับมาโรงพยาบาลก็กลัวเมื่อกี้เพื่อนผมโทรมาก็บอกว่าพรุ่งนี้จะพาคุณแม่มานะครับอายุเยอะ60กว่าจะทำยังไงผมบอกว่าที่นี่เราจัดเนี่ยก็คือว่าคนที่มาตรวจเนี่ยไม่ต้องลงจากรถนะคนที่มาตรวจเนี่ยเป็นลักษณะเราเรียกว่า drive thru นะครับไม่ต้องลงจากรถเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เข้ามาสัมผัสในพื้นที่นะครับส่วนคนที่มีอาการเนี่ยเราก็จะมีโซนเฉพาะนะครับที่เข้าประตูนี้แล้วก็พบหมอเลยโหเรียกได้ว่าแบ่งสัดส่วนชัดเจนเพราะนั้นก็คือเราก็จะแบ่งโซนนิ่งเลยว่าส่วนของที่เป็นคนไข้ปกติเนี่ยก็จะอยู่ส่วนที่ถัดเข้ามาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการจอดรถเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะระมัดระวังพวกนี้อันนี้คือการจัดเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆให้เจ้าหน้าที่ให้แพทย์รู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าเฮ้ยเราดูแลได้ปลอดภัยจริงนะครับแล้วก็อย่างสำหรับคนไข้ที่นอนในโรงพยาบาลผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็มีเครื่องมือที่สามารถเอาไปใส่ไว้ในห้องคนไข้โดยที่พยาบาลเราไม่ต้องเข้าไปวัดชีพจรครับเราก็จะเป็นเครื่องมืออัตโนมัติที่สามารถวัดชีพจรโดยคนไข้เองนะครับแล้วก็ส่งออกมาบอกพยาบาลเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นมันก็ไม่ต้องน้องของเราก็ไม่ต้องไปสัมผัสโดยตรงยกเว้นถ้าจะต้องฉีดยาอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับเขาก็จะมีชุดที่ใส่ป้องกันแล้วอย่างในอนาคตเนี่ยเราได้เห็นแบบว่าการพบหมอผ่านวิดีโอคอลบ้างมีครับมีใช่ไหมคะเรามีทั้งวิดีโอคอลในโรงพยาบาลแล้วก็วิดีโอคอลนอกโรงพยาบาลซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีสิ่งที่เราเรียกว่าเขาเรียกว่า Smith at Home ครับ Smith at Home ก็คือการไปทำเซอร์วิสที่บ้านคือบางเซอร์วิสเนี่ยเราค้นพบว่าสุดท้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์วิสเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์วิสเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามบางเรื่องนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลนะครับอย่างเช็คอัพเนี่ยเราก็เริ่มทำเช็คอัพat home นะครับโดยไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ทำได้เยอะมากค่ะคุณหมอที่นี่มีมาตรการที่ทำให้ทุกคนที่มาใช้บริการอุ่นใจและอย่างตัวคุณหมอเองเนี่ยค่ะมีวิธีการลดความเครียดจากสถานการณ์จากการทำงานเพราะว่าเห็นทำงานเยอะมากๆแถมยังให้แรงบันดาลใจแล้วก็มีอะไรต่างๆให้พนักงานมากมายอย่างนี้คุณหมอมีวิธีการลดความเครียดยังไงบ้างคะคือเราอยู่กับตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่มีพี่คนหนึ่งสอนผมบอกว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยเราต้องอยู่กับมันนะครับแล้วเราก็อยู่กับมันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมบอกลูกน้องผมว่า1เกรงได้แต่อย่ากลัวนะครับเกรงได้แต่อย่าไปกลัวมากเราเกรงเรารู้ว่าตรงไหนคือควรที่ไปตรงไหนคืออันตรายตรงไหนคือไม่อันตรายนะครับเพราะเราระวังได้แต่อย่าระแวงถูกไหมครับคือเราระมัดระวังว่าเราไม่ไปสัมผัสใครเราไม่ไปเข้าใกล้ในพื้นที่แต่ก็อย่าระแวงจนกระทั่งไม่ไปไหนเลยจนกระทั่งทำให้ชีวิตมันไม่มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องบาลานซ์ชีวิตเรานะครับสมมุติว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องไปนะครับเราก็ดูแลตัวเราเองนะครับล้างไม้ล้างมือนะครับใส่หน้ากากเฟสชิลด์ต่างๆแล้วก็เว้นระยะห่างถ้าเราดูแล3อย่างนี้แล้วมันยังโชคร้ายติดก็รักษาเท่านั้นเองแค่มันก็คือไข้หวัดนะครับก็คือไข้หวัดเพราะนั้นถ้ามารักษาเร็วก็หายนะครับแล้วถ้ายิ่งให้ดีกว่านั้นถ้าเราพยายามดูแลตัวเองไม่ให้มีโรคประจำตัวนะครับไม่อ้วนเกินไปนะครับไม่มีโรคเบาหวานความดันเราก็ยิ่งปลอดภัยรักษาสุขภาพขั้นพื้นฐานอันนี้ผมอาจจะเรียกว่าเป็นการที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการเพิ่มทำให้คนเราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะครับคนเราเนี่ยถ้ามีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะครับอย่างรุ่นคุณลิตาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเตรียมใจไว้เลยนะครับว่าอยู่ถึง100 ปีแน่ๆโอ้โหดานไปไหมคะหมออยู่ถึง100 ปีแน่ๆครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆในเรื่องของยาการตรวจสุขภาพหรือการดูแลตัวเองเรามีเทคโนโลยีเยอะแยะที่ทำให้คนเนี่ยไลฟ์ลองขึ้นมีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ยืนยาวขึ้นซึ่งตรงเนี้ยผมก็เชื่อแล้วผมก็ใช้กับตัวเองแล้วก็ใช้กับโรงพยาบาลเช่นกันนี่ฟังคุณหมอพูดแป๊บเดียวเนี่ยได้4ข้อคิดเลยนะคะเกรงอย่ากลัวครับผมระวังได้แต่อย่าระแวงนี่คือกลับบ้านไปนี่ลิตาใช้ชีวิตได้แบบว่ามีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะใช่ครับคือถ้าเรารู้ทันมันนะครับถ้าเรารู้เท่าทันในสิ่งที่เป็นอยู่ณวันนี้นะครับผมว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับบางทีบริโภคเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงใช่นะครับเพราะนั้นก็เลยกลัวกันหมดนะครับแล้วก็ระแวงกันไปหมด Agile the Move Center Agile คืออะไรครับคือการเคลื่อนไหวเสริมสร้างการเคลื่อนไหวนะครับจริงๆก็คือเรื่องของการทำกายภาพแต่ว่าเราจะมีลักษณะการใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้การกายภาพเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ